สวัสดีค่ะกลับมาอีกแล้วนะคะกับ One Dish by the Food Bump แล้วก็ให้ทายค่ะว่าวันนี้เบนอยู่ที่ไหนอันนี้บรรยากาศอาจจะยังไม่ค่อยแบบชัดเจนเนาะตอนนี้เบนอยู่ปารีสอยู่ที่โรงแรมชื่อว่า Moxy ค่ะอยู่ในย่านหนึ่งที่แบบว่าน่าจะแบบผับบาร์ย่านวัยรุ่นเยอะมากเลยอย่างเงี้ยแบบผู้คนจะมาดื่มกันแถวนี้เยอะมากแต่เดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจคือถ้าใครรู้จักเบนนะคะจะรู้ว่าแบบเบนเป็นคนที่ชอบกินครัวซองมากไม่ไหวแล้วคือเวลาไปเที่ยวเมื่อก่อนแบบไปไหนก็ตามต้องแบบไปหาร้านครัวซองเด็ดและคราวนี้มีโอกาสได้กลับมาปารีสแล้วแบบเนาะปารีสก็ต้องครัวซองใช่ไหมก็เลยว่าจะลองไปหาครัวซองที่กำลังอินเทรนด์ในช่วงนี้ลองดูว่าเราจะเดินไปเที่ยวไปกินไปแล้วดูว่าครัวซองร้านไหนเด็ดที่สุดก็เดี๋ยวตามมาเลยนะคะไปค่ะก็มาพูดถึงเรื่องครัวซองก่อนคือผมเป็นจะชอบครัวซองที่มันค่อนข้างแบบเฟลกี้แบบกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ข้างในเนื้อต้องหนึบเบนไม่ค่อยสนว่าจะเลเยอร์แบบเยอะขนาดไหนหรือว่าเลเยอร์น้อยแต่แบบขอให้เนื้อแบบมีความเหนียวหนึบแล้วก็หอมเนยแต่ต้องไม่มันเยิ้มติดมือนะคือแบบหอมเนยแบบหอมกำลังดีอร่อยกำลังดีไม่มันก็ใครที่เหลือประมาณแค่นี้เดี๋ยวลองมาดูแล้วกันว่าแต่ละที่เป็นยังไงนะคะโอเคค่ะสต็อปแรกง่ายสุดๆเลยก็ครัวซองอาหารเช้าจากโรงแรมม็อกซี่หน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะกินแล้วนะคือกรอบดีนะแบบตัวข้างนอกอ่ะเนื้อเหนียวดีแต่แบบว่าเป็นว่ามันแบบมันเกินไปอ่ะมันเนยแล้วมันไม่ค่อยหอมเนยเท่าไหร่แต่คือถ้าเทียบกับสแตนดาร์ดแบบครัวซองทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเราว่าก็ดีกว่าครัวซองทั่วไปถ้าเทียบกับใน US ในอเมริกาอย่างอันนี้ก็คือแบบabove standard นะครัวซองอาหารเช้าตามโรงแรมอาจจะแบบไม่ได้ดีปังขนาดนั้นเดี๋ยวเราไปที่อื่นดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงค่ะไปค่ะมาค่ะก็ประวัติครัวซอง101สักหน่อยนะคะคือครัวซองเนี่ยจริงๆแล้วมีต้นกำเนิดมาไม่ใช่จากฝรั่งเศสนะแต่มาจากประเทศออสเตรียแถวนู้นน่ะมาตั้งแต่ปีแบบ1,300 ซัมติงเลยว้าวแล้วก็ตอนแรกหน้าตาก็จะยังไม่ใช่แบบครัวซองแบบที่เราเห็นอยู่ทุกวันเนี้ยจะเป็นอารมณ์แบบเหมือนเป็นโรลมากกว่าเป็นโรลแบบกลมๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นแต่แบบเขาก็ทำเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวใดๆซึ่งมันไม่เหมือนกับบ้านแบบสมัยนี้เลยจะเป็นแบบเหมือนขนมปังโรลธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วพอปีประมาณ18 ซัมติงก็มีคนที่ชื่อออกัสมาจากออสเตรียนั่นแหละแล้วเขาก็เอาขนมปังที่เป็นออริจินอลตอนเขาเรียกว่าคริสเลย์แล้วเขาก็เอาเข้ามาฝรั่งเศสเสร็จแล้วก็แบบทำให้มันแบบกรอบขึ้นเฟลกี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพอคนฝรั่งเศสมาเห็นเขาก็เลยแบบเฮ้ยหน้าตามันเหมือนพระจันทร์เลยเหมือนครีเซนต์เขาก็เลยให้ชื่อเป็นว่าครัวซองแทนก็ประวัติของครัวซองประมาณนี้เดี๋ยวเราเดินไปกินครัวซองกันต่อเลยดีกว่าค่ะไปค่ะได้มาแล้วค่ะครัวซองของกาเฮดไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่าชิ้นใหญ่มากดูดิก็ของเขาเมื่อกี้แอบจับดูแล้ว1ให้คะแนนตัวแบบว่าตัวเท็กเจอร์ข้างนอกก่อนเลยคือแบบไม่มันแบบไม่มันติดมืออันนี้ได้คะแนนไป1 พอยต์แล้วแบบไม่มันเกินไม่เยอะแล้วก็ดูดิก็คือสวยโครงแน่นอยู่ความเฟรกที่แต่ว่าเฟรกที่ยังไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่แล้วก็แบบก็เฟรกนิดนึงเนี่ยแต่แบบดูเหมือนมีความเหนียวอยู่หน่อยๆลองชิมก่อนเลยแล้วกันนะเพราะที่ปกติเวลาไปกินครัวซองมันจะพยายามแบบหั่นเอาเพื่อกินเพราะแบบรู้สึกว่าเวลาที่ครัวซองมันเลเยอร์แล้วเวลากัดเข้าไปมันมีแอร์ระหว่างทางเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบเหมือนความซับซ้อนหรือความคอมเพล็กซ์ของอากาศระหว่างตัวไอเนี้ยมันช่วยให้ครัวซองอร่อยขึ้นไม่รู้มโนเองเขานะแต่แบบว่าเป็นความชอบส่วนตัวละกันขอลบคะแนนความกรอบนอกเลยเพราะแบบเหมือนจะกรอบแต่ไม่กรอบเลยนิ่มมากแต่คือรสชาติดีแล้วแบบตัวเนื้อมันแบบจะว่าไงค่อนข้างแบบชูวี่นิดนึงเลยอย่างเงี้ยแบบไม่ค่อยแบบไม่แห้งเกินแล้วก็ไม่ร่วนเกินเนื้อแบบเนื้อหนึบกำลังดีเลย
นะตรงกลางแล้วก็หอมเนยกำลังดีแบบไม่มากเกินไปแล้วมีความเค็มนิดๆแล้วว่าคือแบบ overall นอกจากความเฟรกี้อ่ะเราให้แบบให้ผ่านหมดเลยอ่ะอันนี้ขอให้เต็ม10เราขอให้อยู่ที่ประมาณ 6.5 ดีแต่ยังไม่แบบว่าไม่ได้ไปเอาสแตนดิ้งขนาดนั้นเพราะว่าพอขายความเฟรกี้ไปมันก็แบบมันถูกหักไปเยอะแล้วอะคะแนนอะไม่ออกมาก็เดี๋ยวขอ enjoy ต่อแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันร้านต่อไปถึงแล้วค่ะแม่แต่แบบว่าคือดูแถวนะคะคือแบบไม่ไหวแล้วอะยอมแพ้อะแบบไม่ได้จริงๆอะคือเมื่อกี้ไปถามเขามาว่าเนี่ยถ้ารอตอนเนี้ยจะได้กินไหมแล้วรอแบบรอนานแค่ไหนเขาบอกว่าน่าจะรอประมาณ2 ชั่วโมงคือแบบบ้าบอและที่บ้ากว่านั้นเขาบอกว่าของอาจจะหมดนะอาจจะไม่ได้กิน2แค่ยอมใจค่ะไปหาร้านอื่นกินก็ได้มาถึงอีกสต็อปหนึ่งละค่ะเป็นครัวซองที่แบบมีเชฟคนหนึ่งที่เป็นตามอยู่เขาแนะนำมาเป็นครัวซองที่หน้าตาไม่เหมือนครัวซองเดี๋ยวให้ดูนะเฮ้ยคือแบบทำไมเขาถึงเรียกว่าครัวซองเราก็ยังงงอยู่แต่แบบอ่ะเลเยอร์ดูดีไหมดีมากเลยเนาะก็เดี๋ยวมาลองดูนะว่าความเฟรกกี้ความอะไรจะเป็นยังไงรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเฟรกกี้เท่าไหร่เลยอ่ะอาจจะเพราะว่ามาแบบดึกแล้วเพราะตอนนี้แบบว่า5 โมงกว่า6 โมงแล้วอ่ะอาจจะแบบนานแล้วก็เป็นไปได้แล้วก็แบบดูดีแบบมือแบบค่อนข้างมันระดับหนึ่งเลยแบบน้ำมันออกไปเยอะอ่ะแล้วตัวแป้งเขาก็ดูค่อนข้างเป็นแบบเหมือนยังไงอ่ะเหมือนขนมปังอ่ะแต่เดี๋ยวขอลองชิมก่อนนะว่าเป็นยังไงอันเนี้ยพูดจริงๆว่าขอให้แบบ2 คะแนนเลยได้ไหมคือไม่ผ่านเลยอะเท็กเจอร์ก็ไม่ได้เท็กเจอร์เหมือนกินขนมปังแบบขนมปังไม่ใช่แล้วก็น้ำมันแบบค่อนข้างเยิ้มเลยเยิ้มแต่แบบไม่ใช่หอมเลยอะแล้วก็ไม่เบรกมันไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่กับแอบผิดหวังนิดนึงก็สำหรับวันนี้ที่ปารีสนะคะก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวยังมี EP ถัดไปรออยู่เดี๋ยวรอดูแล้วกันยังไม่ขอสรุปว่าครัวซองที่ปารีสอันไหนเลิศสุดอันไหนปังสุดก็วันนี้ที่เดินไปประมาณ3 ที่ก็ระยะทางประมาณ 4-5 กิโลก็จะไม่รู้สึกผิดมากเพราะว่ากินครัวซองไปเยอะมากก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าเราเดินไปรูทไหนแล้วก็แอบมีแวะชมแบบว่าเมืองแวะอะไรบ้างและเดี๋ยวรอชม EP ถัดไปนะคะว่าบทสรุปของครัวซอง in Paris นี้เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งกริ๊งๆ ติดตามพวกเราได้ใน IG และ YouTube The Food Bum นะคะ